I'm really in love with you. When I'm looking at pictures of you, I remember moments and my heart feels like you. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love. I'm feeling real love. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพินช็อปไทยแลนด์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พบกับอ้อนสิรินภาค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หลังจากที่อ้อนได้สอนการปักหนังไปเยอะแยะมากมายหลายโปรดักต์แล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะอ้อนก็จะมาทำให้เศษหนังของเพื่อนๆมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ หลังจากที่เราเหลือเศษหนังจากการปักต่างๆ เยอะแยะมากมายแล้วเนี่ย เราจะเอาเศษหนังนั้นมาทำเงินกันได้อีก โดยที่เราจะปักเป็นกระดุมกันค่ะ ปักเป็นกระดุมได้ยังไงนะคะ วันนี้อ้อนจะมาสอนค่ะอ้อนดีไซน์ไว้ทั้งหมด9อย่างด้วยกันนะคะ โดยที่9อย่างเนี่ยก็จะมีผลไม้อยู่5อย่าง ก็มีดังต่อไปนี้นะคะ อันแรกเลยที่ดีไซน์ก็คือ ตัวนี้ค่ะเลมอนนะคะ กระดุมเลมอน ต่อมาอะโวคาโดค่ะ ส้มนะคะ สับปะรด และสุดท้ายก็คือพีชนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะอ้อนได้ออกแบบที่มันเป็นพวกเบเกอรี่ไว้ด้วย4แบบด้วยกันนะคะ ก็คือ กระดุมที่เป็นขนมปังปอนค่ะ คัพเค้กนะคะ เค้กค่ะ โฟกัสไว้เนี่ยแล้วก็พุดดิ้งค่ะ นี่ง่ายๆเลย เราก็จะมาทำเศษหนังของคุณให้เป็นเงินกันค่ะ เริ่มเลย โดยที่เราต้องมี1เศษหนังสีอะไรก็ได้ แต่เอาเป็นว่าให้แมทให้สวยงามนะคะ ตัวเจาะค่ะ และที่สำคัญค้อน และที่ขาดไม่ได้นะคะจักรปักแล้วก็กระดาษรองปักแบบฉีกค่ะ วันนี้นะคะอ้อนจะมาสาธิตการทำกระดุมจากงานปักด้วยจักรบราเดอร์ตัวนี้นะคะบราเดอร์รุ่น VR ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาขึงกระดาษรองปักแบบฉีกนะคะ ลงบนสะดึงกันค่ะ ขึงเฉพาะกระดาษรองปักแบบฉีกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นหนังเนี่ยเอาไปวางไว้ทีหลังค่ะ เริ่มจากการเปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ จะเห็นว่าเลเยอร์แรกๆในการปักนะคะจะเป็นการปักลวดลายนะคะ ส่วนเลเยอร์สุดท้ายนะคะจะเป็นการปักประกบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้กระดุมหนาๆนะคะ ให้ทำการซ้อนหนังอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ลงไปด้านล่างของสะดึงก่อนที่เราจะทำการปักนะคะขั้นสุดท้ายค่ะ 'Cause I'm really in love with you. When I'm looking at pictures of you, I remember moments and my heart feels like you. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love. I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home and I'll never be alone. พอเราปักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถอดเอาชิ้นงานออกจากสะดึงค่ะ แล้วก็นำมาตัดนะคะ ให้ห่างจากรอยเส้นปักนะคะ ประมาณ 1-2 มิลลิเมตรค่ะ 'Cause I'm really in love with you. When I'm looking at pictures of you, I remember moments and my heart feels like you. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะทำการเจาะนะคะ โดยที่เราจะเอาตัวเจาะตัวนี้นะคะที่มีรูขนาดเล็กๆนะคะ มาเจาะค่ะทำตัวรูของกระดุมกันค่ะ
เราอาจจะทำเป็นกระดุมขนาด2รูหรือว่า4รูก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ อันนี้อ้อนจะทำเป็นขนาด2รูให้ดูนะคะ แล้วก็กะเอาความห่างนะคะตามที่ชอบเลย แค่นี้เราก็จะได้กระดุมเป็นแบบกระดุมหนังเป็นของตัวเองแล้วค่ะ 'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like you. You've been a big surprise. My soul now feels alive, and now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home, and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, yeah, you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. เสร็จแล้วนะคะ ดูกันชัดๆอีกครั้ง เห็นไหมคะว่าเศษหนังของคุณอย่าเพิ่งทิ้ง มันสามารถที่นำมาทำอะไรต่างๆได้อีกเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ว่าจะทำเพื่อใช้เองหรือว่าจะทำเพื่อขายก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เอาเป็นว่าอย่าทิ้ง แล้วครั้งหน้าอ้อนจะมีไอเดียอะไรดีๆ อีกเยอะเลยที่จะมานำเสนอให้ทุกคนได้ทำกันค่ะ ครั้งนี้ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้อ้อนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำวิดีโอครั้งต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะอ้อนก็ขอลาไปพร้อมไอเดียดีๆ แบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ บ๊ายบาย 'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you.